ที่ยวทะเลค่ะเขาจะไปเที่ยวทะเลกันเนาะค่ะเนาะนะงามเหรอคะไปด้านล่างซองเขาลูกไปแล้วค่ะค่ะเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะยางไปเรื่อยๆจะเฮ็ดอีหยังกันค่ะมีเรือค่ะอันนี้คณะกะว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะยางไปฮอดสุดทางพุ่นเนาะค่ะว่าสิเป็นยังไงคนตกปลาสิพายางไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะวิวก็อยู่ทางซี่ค่ะนี่ก็สิออกครึมๆค่ะแสงอันตะเว้นเนาะค่ะเนาะดวงอาทิตย์เนาะมันครึมหลายโอ้ไกลอยู่ด้วยนี่ค่ะเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เนาะค่ะแต่คนตกปลาสิกลับเลยค่ะก็สิย่างกลับเลยค่ะพูดเลยค่ะก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะค่ะ ตอนนี้ก็ได้ย่างกลับมาเลยเนาะค่ะเนาะก็สิย่างกลับย้อนกลับเลยค่ะใกล้ฮอดแล้วงามนะคะพ่อกับลูกก็ยืนอยู่ทางพุ่นค่ะใกล้ๆทางพุ่นไปกัน2 คนพ่อลูกรอบๆเนาะค่ะเนาะย่างออกมาแล้วค่ะย่างออกมาแล้ว
ค่อยมีลมค่ะน้ำยังนิ่งอยู่ธรรมดาครึ้มค่ะมื้อนี้มืดค่ะเดี๋ยวกำลังสิย่างขึ้นไปเทิงพุ่นค่ะทางเทิงพุ่นก็เป็นทางเข้ามานี่ค่ะแล้วก็สิขึ้นย่างขึ้นไปเทิงพุ่นค่ะสิย่างมาเบิ่งซ้ายเผือกหอยค่ะอันนี้เผือกหอยสีชมพูค่ะน้องแตกจ้อย แตกจ้อยไม่ค่อยมีเปลือกหอยค่ะเปลือกหอยหอยน้อยๆว้าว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 ลมพัดน้ำขึ้นมาค่ะลมพัดน้ำทะเลขึ้นมางามบ่คะงามบ่คะบรรยากาศดีอยู่ค่ะท่านบ่มีอันโควิด-19นี่โอ้บรรยากาศดีคนก็มาอยู่ได้ค่ะนี่คนก็มาอยู่แต่ว่าเขาก็หลายผู้ใดมักทะเลนะคะมีคนมักทะเลคือข่อยบ่ทะเลธรรมชาติสวยงามค่ะลมสัดเริ่มขึ้นมาเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ถ้ายังเลาะเบิงริมหาดเนาะค่ะเนาะว่าหันยางทางสะพานทางนั้นไปเลยเนาะค่ะนี่คืออย่างนี้นี่หินมันมีเปลือกหอยคือบ้านเฮาเลยค่ะเปลือกหอยมันมีอันเปลือกหอยมีอยู่แต่หักมันคือบ้านเฮาค่ะมันเป็นน้อยๆน้อยๆบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ค่ะทะเลอินเจแปนค่ะนี่หันกลับไปนี่ค่ะเป็นเก็บเปลือกหอยเนาะค่ะ
ประมาณ4 โมงแรงเนาะค่ะสวยงามสวยงามค่ะค่ะเดี๋ยวสิย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะขับรถจากไซตามะมาอันคณะกะว่ากับประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ2 ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละบ่ไกลเท่าใดขึ้นทางด่วนขึ้นไฮเวย์มาเนาะค่ะเนาะค่ะไกลค่ะบรรยากาศเขาจะก็เล่นปั่นจักรยานบรรยากาศลมค่ะอีกจังหน่อยก็สิพากันไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะแล้วก็กินข้าวแล้วก็สิขับรถกลับบ้านกลับไปไซตามะเลยค่ะค่ะค่ะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่รับชมและติดตามขอบคุณที่เขามาเบิ่งเนาะค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นด้วยค่ะค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ